ซาฮาราทะเลทรายที่ใหญ่ที่สุดบนโลกรองจากแอนตาร์กติกาครอบคลุมพื้นที่มหาศาลถึง 9.3 ล้านตารางกิโลเมตรใหญ่กว่าประเทศบราซิลทั้งประเทศแต่น่าประหลาดใจที่มีเพียง 20% ของพื้นที่เท่านั้นที่ปกคลุมด้วยทรายส่วนที่เหลือเป็นหินและหน้าผาที่ซุกซ่อนความลับน่าทึ่งมากมายทั้งร่องรอยทะเลสาบโบราณขนาดมหึมาแม่น้ำที่เคยไหลเชี่ยวกรากอารยธรรมเก่าแก่ที่พัฒนาระบบชลประทานอันซับซ้อนโครงสร้างหินที่สร้างขึ้นเพื่อติดตามดวงดาวและแก้วทะเลทรายลิเบียอันลึกลับที่แม้แต่ฟาโรห์อียิปต์ยังหลงไหลร่วมสำรวจความลับที่ซ่อนอยู่ใต้ผืนทรายอันกว้างใหญ่นี้ไปกับอับดุลเฮทูบในความลับใต้ผืนทรายเรื่องราวมหัศจรรย์จากซาฮารากันครับสนับสนุนโดย Fortuner ชุดแต่ง Wide Body และล้ออัลลอยจาก Lenso สไตล์ที่แตกต่างในแบบผู้นำเช่นคุณพร้อมให้คุณเป็นเจ้าของได้แล้ววันนี้ที่โชว์รูมโตโยต้าทั่วประเทศครบจบในที่เดียวพร้อมทางเลือกสบายๆด้วยการผ่อนรวมกับตัวรถได้โดยไม่ต้องจ่ายเต็มก้อนสะดวกสุดๆไปเลยครับ1. แก้วทะเลทรายลิเบียอัญมณีลึกลับจากนอกโลกบนพื้นที่ทะเลทรายอันแห้งแล้งและที่ราบของซาฮาราเราสามารถพบแร่ที่หายากมากที่เรียกว่าแก้วทะเลทรายลิเบียหินแก้วนี้ประกอบด้วยซิลิคอนออกไซด์ถึง 98% เมื่อมองผ่านๆแก้วทะเลทรายลิเบียดูคล้ายเศษแก้วขวดสีเหลืองอมเขียวที่แตกหักทั่วไปมีอายุประมาณ 26-28 ล้านปีและยังไม่มีทฤษฎีใดที่ได้รับการยอมรับเกี่ยวกับต้นกำเนิดของมันจนถึงปัจจุบันนักวิทยาศาสตร์ส่วนใหญ่เชื่อว่าแก้วนี้เกิดขึ้นระหว่างการพุ่งชนของอุกกาบาตแก้วทะเลทรายลิเบียเป็นที่รู้จักมาตั้งแต่สมัยโบราณถูกนำมาใช้แกะสลักเป็นรูปแมลงปีกแข็งซึ่งเป็นสัญลักษณ์แห่งความอุดมสมบูรณ์สำหรับชาวอียิปต์โบราณที่ประดับบนเหรียญของฟาโรห์ตุตันคาเมนหนึ่งในฟาโรห์อียิปต์โบราณที่โด่งดังเหรียญนี้ถูกค้นพบครั้งแรกโดยนักประวัติคดีชาวอังกฤษชื่อโฮวาร์ดคาร์เตอร์ระหว่างการเปิดสุสานของตุตันคาเมนในปี 1916องค์ประกอบของแก้วจะมีแร่อุณหภูมิสูงเช่นแร่เลซาเทริไลท์และคริสโตบาไลท์ซึ่งต้องใช้อุณหภูมิสูงกว่า 1,600 องศาเซลเซียสในการก่อตัวซึ่งร้อนแรงกว่าหินอัคนีใดๆบนโลกผู้สนับสนุนสมมติฐานดาวหางเชื่อว่าแก้วทะเลทรายลิเบียเป็นวัสดุที่เปลี่ยนแปลงมาจากนิวเคลียสของดาวหาง 2. การค้นพบหลุมอุกกาบาตคิบิล่าภูมิประเทศแห้งแล้งของซาฮาราเป็นสภาพแวดล้อมที่ดีเยี่ยมในการเก็บรักษาร่องรอยของเหตุการณ์โบราณเอาไว้โดยเฉพาะร่องรอยของการพุ่งชนจากวัตถุนอกโลกความชื้นต่ำและความสม่ำเสมอของโครงสร้างทางธรณีวิทยาทำให้เรดาร์สามารถจับรายละเอียดทั้งหมดของโครงสร้างใต้พื้นผิวได้การค้นพบหลุมคิบิล่าในปี 2007 เป็นจุดเปลี่ยนสำคัญในการศึกษาแก้วทะเลทรายลิเบียนักวิทยาศาสตร์ได้ใช้เทคโนโลยีการสำรวจด้วยดาวเทียมเพื่อตรวจจับโครงสร้างที่มองไม่เห็นด้วยตาเปล่าใต้พื้นทรายซาฮาราหลุมขนาดยักษ์นี้มีเส้นผ่านศูนย์กลาง 31 กิโลเมตรใหญ่พอที่จะอนุมานได้ว่ามันเกิดจากแรงกระแทกมหาศาลเมื่อวัตถุนอกโลกพุ่งชนลงมาความร้อนและแรงกดดันจากการชนสามารถเปลี่ยนทรายซิลิก้าธรรมชาติให้กลายเป็นแก้วได้ซึ่งอาจอธิบายการมีอยู่ของแก้วทะเลทรายลิเบียซึ่งบางชิ้นอยู่ห่างออกไปถึง100กิโลเมตรจากหลุมแม้ว่าอาจจะเป็นระยะทางที่ไกลแต่แรงระเบิดจากการชนของอุกกาบาตขนาดใหญ่ก็สามารถส่งให้แก้วเหล่านี้กระจายออกไปในระยะไกลมากๆได้อีกทั้งยังพบว่าการชนนี้น่าจะเกิดขึ้นเมื่อประมาณ28ล้านปีก่อนซึ่งสอดคล้องกับอายุที่ประมาณการไว้ของแก้วทะเลทรายลิเบียการชนของอุกกาบาตขนาดใหญ่ส่งผลกระทบอย่างมากต่อสภาพภูมิอากาศและระบบนิเวศในวงกว้างสามารถปลดปล่อยฝุ่นและเท่าฐานจำนวนมหาศาลเข้าสู่ชั้นบรรยากาศซึ่งสามารถบดบังแสงอาทิตย์และทำให้อุณหภูมิลดลงทั่วทั้งโลกเป็นเวลาหลายปีปรากฏการณ์นี้เรียกว่าฤดูหนาวจากการชนหรือ Impact Winter ในกรณีของหลุมคิบิราการชนที่เกิดขึ้นเมื่อ28ล้านปีก่อนอาจจะมีผลกระทบอย่างมากต่อสภาพภูมิอากาศในพื้นที่ที่ปัจจุบันเป็นซาฮาราก่อให้เกิดวัฏจักรของการเปลี่ยนแปลงในซาฮาราจากมหาสมุทรสู่ดินแดนเขียวขจีและในที่สุดก็กลายเป็นทะเลทราย 3. อารยธรรมโบราณที่ซ่อนอยู่ใต้ทราย
ประวัติศาสตร์ของมนุษย์ในซาฮารามีมายาวนานหลายพันปีที่นี่เคยเป็นถิ่นที่อยู่ของอารยธรรมโบราณหลายแห่งโดดเด่นที่สุดก็คือชาวการามันเทสที่อาศัยอยู่ในซาฮาราตั้งแต่200ปีก่อนคริสตกาลถึง700ปีหลังคริสตกาลพวกเขาถูกกล่าวถึงในบันทึกของเฮโรโดตัสนักประวัติศาสตร์กรีกโบราณแม้ซาฮาราในยุคนั้นจะเป็นทะเลทรายแล้วแต่การามันเทสพัฒนาเทคโนโลยีชนประทานอันซับซ้อนที่เรียกว่าโฟการัสอุโมงค์ใต้ดินที่ขุดด้วยมือยาวหลายกิโลเมตรเพื่อดึงน้ำจากใต้ดินมาหล่อเลี้ยงไร่นาและเมืองภาพถ่ายดาวเทียม3มิติช่วยให้นักวิทยาศาสตร์มองเห็นขอบคมชัดของคลองโบราณที่ซ่อนอยู่ใต้ทรายป้อมปราการและเมืองของการามันเทสบางแห่งครอบคลุมพื้นที่หลายตารางกิโลเมตรแสดงให้เห็นถึงความซับซ้อนทางสังคมและวิศวกรรมที่น่าทึ่งอีกการค้นพบที่สำคัญคือโบราณสถานที่นับทาพายาในอียิปต์ที่นี่นักวรรณคดีพบโครงสร้างหินขนาดใหญ่ที่คล้ายกับสโตนเฮนจ์อายุราว 7,000 ปีเก่าแก่กว่าสโตนเฮนจ์และพีระมิดอียิปต์การจัดวางของหินเหล่านี้สอดคล้องกับการเคลื่อนไหวของดวงดาวโดยเฉพาะดาวซิริอุสแสดงให้เห็นว่าผู้คนในสมัยนั้นมีความรู้ทางดาราศาสตร์ที่ก้าวหน้านักดาราศาสตร์ฟิสิกส์โทมัสเจโบรฟีเชื่อว่าโครงสร้างเหล่านี้ยังมีความหมายทางศาสนาสะท้อนให้เห็นถึงหัวข้อที่สำคัญต่อชีวิตของชนเผ่าเร่ร่อนได้แก่วัวน้ำความตายโลกดวงอาทิตย์และดวงดาว 4. ทะเลสาบโบราณใต้ผืนทรายหนึ่งในการค้นพบที่น่าตื่นเต้นที่สุดเกี่ยวกับซาฮาราคือการมีอยู่ของทะเลสาบโบราณขนาดมหึมาใต้ผืนทรายในปี 2010 นักธรณีวิทยาเท็ดแม็กซ์เวลล์จากพิพิธภัณฑ์อากาศและอวกาศแห่งชาติสหรัฐและคณะได้ศึกษาข้อมูลจากภารกิจสำรวจทางเรดาร์ภูมิประเทศของกระสวยอวกาศพวกเขาพบร่องรอยของแอ่งน้ำขนาดใหญ่ที่เกิดขึ้นเมื่อประมาณ 250,000 ปีก่อนทะเลสาบโบราณแห่งนี้เกิดขึ้นเมื่อแม่น้ำไนล์ทะลุผ่านช่องต่ำในบริเวณที่ปัจจุบันคืออ่าววาดีทอสกาบนทะเลสาบนัสเซอร์น้ำได้ท่วมซาฮาราตะวันออกก่อให้เกิดทะเลสาบที่ในช่วงสูงสุดครอบคลุมพื้นที่มากกว่า 18,000 ตารางกิโลเมตรใหญ่กว่าทะเลสาบอีรีถึง4เท่าหรือใหญ่กว่าทะเลสาบมิชิแกน2เท่าและยังมีทะเลสาบเล็กอีกแห่งขนาดประมาณ 48,000 ตารางเมตรที่เกิดขึ้นในเวลาเดียวกันนักวิทยาศาสตร์สามารถวาดเส้นขอบของทะเลสาบโบราณแห่งนี้ได้โดยใช้ภาพของตะกอนที่เกิดจากน้ำและลมรวมถึงหินที่มั่นคงที่มองเห็นได้ด้วยเรดาร์ใต้ทะเลทรายพวกเขายังพบซากฟอสซิลของปลาห่างจากแม่น้ำไนล์ไปทางตะวันตกประมาณ400กิโลเมตรที่ระดับความสูงประมาณ250เมตรเหนือระดับน้ำทะเลซึ่งบ่งชี้ระดับชายฝั่งสูงสุดของทะเลสาบความสำคัญของการค้นพบนี้อยู่ที่การยืนยันว่าซาฮาราเคยมีน้ำท่วมขังและมีสภาพแวดล้อมที่เอื้อต่อการดำรงชีวิตทะเลสาบนี้ดำรงอยู่หลายพันปีทำให้เกิดการแพร่กระจายและพัฒนาของพืชและสัตว์หลากหลายชนิดอย่างไรก็ตามน้ำลดลงและระเหยเร็วกว่าที่จะเติมเข้ามาในที่สุดทะเลสาบก็เหือดแห้งไป 5. เทคโนโลยีที่เปิดเผยความลับใต้ซาฮาราเทคโนโลยีสมัยใหม่ได้ปฏิวัติการศึกษาซาฮาราและความลับที่ซ่อนอยู่ใต้ผืนทรายเรดาร์สำรวจทางภูมิศาสตร์อย่างเช่นพาวซ่าจากดาวเทียมญี่ปุ่นอัลลอสช่วยให้นักวิทยาศาสตร์สามารถมองทะลุชั้นทรายลึกหลายร้อยเมตรเพื่อค้นหาโครงสร้างโบราณที่ซ่อนอยู่ในปี 2015 วารสาร Nature Communications ได้ตีพิมพ์บทความที่สร้างความตื่นเต้นในแวดวงวิทยาศาสตร์ด้วยผลการวิจัยใหม่ด้วยความช่วยเหลือของเรดาร์พาวซ่านักวิทยาศาสตร์ได้ค้นพบร่องน้ำของแม่น้ำขนาดใหญ่พร้อมเครือข่ายแม่น้ำสาขาที่กว้างขวางแม่น้ำทอมเมนรอสเซตเป็นแม่น้ำโบราณขนาดมหึมาที่เชื่อว่าเคยไหลผ่านแอฟริกาตะวันตกเมื่อประมาณ 5,000 ปีที่แล้วต้นน้ำของมันน่าจะอยู่ทางใต้ของเทือกเขาแอตลัสและเทือกเขาอาฮากาในแอลจีเรียปัจจุบันแม่น้ำนี้ได้รับการตั้งชื่อว่าทอมเมนรอสเซตตามชื่อเมืองโอเอซิสในแอลจีเรียที่ตั้งอยู่ในบริเวณนั้นนักวิทยาศาสตร์เชื่อว่าในสมัยโบราณลุ่มแม่น้ำทอมเมนรอสเซสอุดมไปด้วยสัตว์และพืชแต่แม่น้ำแห่งนี้แห้งเหือดไปเมื่อกว่า 2,000 ปีที่แล้วหากแม่น้ำนี้ยังคงอยู่ในปัจจุบันมันจะเป็นแม่น้ำที่ยาวเป็นอันดับ 12 ในบรรดาแม่น้ำทั้งหมดบนโลก 6. ความลับที่รอการค้นพบแคทเธอรีน จอห์นสันผู้ช่วยศาสตราจารย์ที่มหาวิทยาลัยแคลิฟอร์เนียเออร์ไวน์กล่าวว่าช่วงเวลาที่ซาฮาราเขียวซึ่งรู้จักกันในนามช่วงเปียกแอฟริกันเกิดจากการหมุนเวียนตามวงโคจรที่เปลี่ยนแปลงตลอดเวลาของโลกรอบแกนของมันซึ่งเป็นรูปแบบที่เกิดซ้ำทุก 23,000 ปี
ดังนั้นในอีกเพียง 10,000 ปีซาฮาราอาจจะกลับมาเป็นสวนสวรรค์อีกครั้งหนึ่งอย่างไรก็ตามการประมาณการเหล่านี้อาจคลาดเคลื่อนได้เนื่องจากการปล่อยก๊าซเรือนกระจกจากกิจกรรมของมนุษย์ซึ่งทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศไม่ชัดเจนนักว่าเมื่อไหร่ซาฮาราจะกลับมาเขียวชอุ่มอีกครั้งหรือว่ามันจะเกิดขึ้นหรือไม่